จนเจ็บบาเพื่อลูกหญิงชายได้กินกุ้งหอยปูปลาเปลี่ยนจากมาม่าที่เป็นอาหารประจำลูกจะศึกษาเล่าเรียนให้ดีอย่าไปยกพวกต่อยตีหลีกหนีอารมณ์เบื้องต่ำแม่สั่งแม่สอนแม่วอนลูกเอ๋ยจงจำอย่าไปถล่มท่องจำไว้เป็นตำรางานหนักเพียงใดแม่ไม่เคยหวั่นเพื่อให้ลูกนั้นสำเร็จการศึกษาแม่อดลูกอิ่มลูกยิ้มแม่สุขอุราถึงพ่อจะไม่กลับมาแม่มีปัญญาเลี้ยงดูไม่ขอยอมแพ้ในความยากจนกัดฟันเลี้ยงลูกสี่คนไม่สนคำคนยามลูตำรับตำราแก้วตาจงตั้งใจดูแม่จะขอสู้จนกว่าสิ้นลมหาย